มีฝรั่งทำคลิปเขาถามว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศโลกที่3จริงหรือเปล่าเขาได้เล่าให้ฟังค่ะว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งดึงดูดความสนใจของฉันอย่างมากได้ฟังข่าว BBC เมื่อเช้าซึ่งเป็นปกติกิจวัตรประจำวันของฉันก็คือตื่นมาดื่มกาแฟฟัง BBC ซะหน่อยถึงแม้ว่าฉันจะนั่งฟังแบบเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นแหละแต่รู้ไหมว่ามีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกรำคาญจริงๆเขาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียเขาบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยไม่ใช่โลกที่3นะซึ่งศัพท์คำนี้ก็ดูเหมือนเป็นคำธรรมดาค่อนข้างที่น่าสนใจแต่สำหรับในประเทศตะวันตกแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งแต่ว่าทำให้นึกถึงหลายๆครั้งที่เวลาฉันพูดคุยกับคนตะวันตกโดยเฉพาะเมื่อฉันกลับประเทศของฉันเขามาจะเรียกประเทศไทยว่าเป็นประเทศโลกที่3ฉันไม่เข้าใจเลยว่าการรับรู้ข้อมูลของประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการอ้างอิงวัฒนธรรมหรือว่าเฉพาะในฮอลลีวูดกันแน่หรือว่าภาพยนตร์ที่โด่งดังที่สุดที่เรื่อง Hangover 3ที่มีตอนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าในเมืองไทยเนี่ยสุดโทรมแล้วก็มีแต่แหล่งที่อันตรายแล้วก็ดูแบบเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะสกปรกนั่นเป็นเพียงฉากเดียวเท่านั้นนะฉันคิดว่าฉากนั้นคือฉากที่แย่ที่สุดในประเทศไทยแล้วจริงๆแล้วฉันพยายามจะแสดงให้เห็นว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะกรุงเทพรู้ไหมว่ากรุงเทพเนี่ยแทบจะเหมือนกับการไปลอสแอนเจลิสแล้วนะคุณรู้หรือเปล่าว่าหลายๆคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างมากเลยแม้แต่สื่อใหญ่ๆก็ยังไม่รู้จักความจริงนั่นก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วจนกระทั่งหลายๆคนที่ได้มาสัมผัสกรุงเทพด้วยตัวเองถึงรู้ว่าโอ้โหกรุงเทพนี่พัฒนาไปมากเหมือนกับกรุงเทพเป็นเมืองของประเทศยุโรปเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะกรุงเทพอยู่ในประเทศไทยนี่แหละคุณรู้ไหมว่าการพัฒนาในเอเชียเนี่ยเติบโตรวดเร็วมากนะแค่10 ปีทุกๆอย่างนั้นเปลี่ยนไปอย่างมากคุณดูสิห้างสรรพสินค้าในเมืองไทยยกตัวอย่างเช่นเอ็มสเฟียร์เป็นห้างสรรพสินค้าที่หรูหราที่ใหม่ที่สุดในกรุงเทพฉันไม่รู้จริงๆว่าคนต่างชาติเนี่ยเขารู้จักห้างนี้หรือเปล่าหลายๆคนที่เป็นนักช้อปปิ้งทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็มักจะมาตามหาสินค้าหรูหราแบรนด์เนมได้มากมายที่เอ็มสเฟียร์นี่แหละเนี่ยนะจะเรียกว่าโลกที่3ประเทศไทยเป็นโลกที่3ไม่ได้อย่างแน่นอนลองย้อนกลับไปนิดนึงตอนนั้นผมอยู่แคนาดาผมเพิ่งเรียนจบมีหลักสูตรที่เรียนอันนึงยกตัวอย่างระบบการคมนาคมในกรุงเทพแล้วก็บอกว่าระบบการคมนาคมในโตรอนโตเนี่ยเป็นยังไงบ้างดีอย่างงู้นอย่างนี้อาจารย์คนนี้เป็นถึงศาสตราจารย์นะเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมในโตรอนโตเนี่ยไม่สามารถไปเทียบกับประเทศในโลกที่3ได้หรอกเหมือนกับว่าศาสตราจารย์เขาจะสอนว่าโตรอนโตเนี่ยเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วก็เติบโตไปในทางที่ดีมากแต่ไม่เลยฉันขอบอกนะว่าความเป็นจริงโตรอนโตเนี่ยแย่กว่าเมืองไทยซะอีกสร้างสถานีก็ไม่ได้ลองดูสิที่กรุงเทพเนี่ยเครือข่ายการคมนาคมถูกสร้างขึ้นในช่วง 15-20 ปีที่ผ่านมาเยอะเท่าไหร่แล้วและนอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มสถานีใหม่แล้วก็มีการสร้างเส้นทางคมนาคมสายใหม่ทุกๆ 2-3 ปีเลยนะเท่าที่ฉันรู้เนี่ยดูสิแค่การเปรียบเทียบแค่นี้ยังเปรียบเทียบผิดเลยคิดดูแล้วกันว่าคนตะวันตกจะมีความรู้สึกกับประเทศในเอเชียยังไงนี่เปรียบเทียบกับกรุงเทพประเทศไทยเขาก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองที่สกปรกแล้วก็ด้อยพัฒนาอย่างนั้นหรอหลายๆคนถึงเรียกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศในโลกที่3ไม่เลยฉันคิดว่าอาจารย์คนนั้นควรจะต้องมาดูภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยและกรุงเทพในตอนนี้นะเมืองที่เขาบอกว่าเป็นประเทศอยู่ในโลกที่3เนี่ยการพัฒนาตอนนี้อยู่ในระดับสูงแล้วก็มีความมั่งคั่งมากๆเลยส่วนความยากจนก็เช่นกันคุณคิดหรอว่าในประเทศตะวันตกเนี่ยจะไม่มีกลุ่มคนยากจนขอบอกนะว่าคนที่แย่เนี่ยแย่มากๆเลยบางครั้งสิ่งที่สื่อนั้นเปิดเผยออกมาไม่ใช่ความเป็นจริงในประเทศตะวันตกนะเรื่องราวที่นำเสนอออกมาเพียงเพราะสื่อต้องการจะแสดงให้โลกเห็นว่าตะวันตกเนี่ยดีกว่าส่วนอื่นๆของโลกไม่กี่เดือนก่อนมีเรื่องหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากเกี่ยวกับประเทศไทยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อมีผู้หญิงชาวตะวันตกคนหนึ่งเขาถ่ายทำคลิปวิดีโอพูดถึงผู้ชายที่ไปต่างประเทศแล้วก็มองหาผลประโยชน์จากผู้หญิงที่ไม่ได้รับการศึกษาเขาบอกว่าประเทศที่พูดถึงเนี่ยก็คือประเทศไทยฟิลิปปินส์และก็โคลัมเบียรู้ไหมว่าเรื่องแบบเนี้ย
ทำให้หลายๆคนไม่พอใจเพราะว่าเหมือนกับว่าไปดูถูกว่าประเทศของเขาเนี่ยไม่มีการศึกษาทุกคนยากจนหลายๆอย่างนำเสนอแต่ในเชิงลบแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้สังคมเอเชียมีแง่บวกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นแง่ของวัฒนธรรมครอบครัวและค่านิยมต่างๆฉันดูแล้วฉันยังรู้สึกว่าดีเลยจริงๆแล้วเขาควรจะมีการศึกษาอะไรให้ดีกว่านี้นะไม่ใช่ตีกรอบว่าชาวยุโรปหรือว่าชาวตะวันตกเนี่ยดีกว่าคนเอเชียจริงๆแล้วก่อนที่จะทำสื่ออะไรออกมาเนี่ยควรจะมีการศึกษาหรือว่ามีการทำความเข้าใจร่วมกันซะก่อนลองดูนะตอนนี้เอเชียหลายๆประเทศเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาในหลายหมวดหมู่อุตสาหกรรมเลยนะฉันได้ไปเจอสื่อโซเชียลอันนึงเขาทำข้อมูลเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ชาวอเมริกันที่ตัดสินใจมาเที่ยวประเทศไทยแล้วเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยชอบเอาเปรียบกันคุณรู้ไหมคนที่ทำคลิปวิดีโอเนี้ยเจอคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวแหละสิ่งที่เขาพูดถึงมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยจนมีคนไปตำหนิว่าอย่าใช้นิสัยที่คิดว่าตัวเองเป็นคนอเมริกันแล้วจะมาดูถูกและใช้ความยากจนของคนไทยเนี่ยมาทำสื่อให้คุณดูดีอย่าทำแบบนั้นเลยคุณรู้ไหมว่ามีชาวตะวันตกหลายคนที่ไม่เคยมาประเทศไทยหลังจากเขามาเมืองไทยเนี่ยความคิดของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยทัศนคติของเขาจะไม่เหมือนกับที่เคยรับรู้มาในอดีตเลยคุณรู้ไหมว่าในอดีตเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยที่ถูกตีแผ่ออกไปก็คือเหมือนกับว่าเมืองไทยเนี่ยแทบจะเป็นยูโทเปียเลยนะมีปัญหามากมายในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความไม่เท่าเทียมกันมีอัตราความยากจนสูงคนไทยไม่มีประกันสังคมแต่สำหรับตัวฉันเองฉันคิดว่าในช่วงประมาณ20ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไทยมากมายที่หลุดพ้นจากความยากจนนะแล้วส่วนใหญ่ถ้าพูดในมุมกว้างคนเอเชียเนี่ยก็เหมือนกับว่ากำลังพัฒนาประเทศตัวเองไปในทิศทางที่ถูกต้องมีชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นมากมายฉันคิดว่าสมมุติว่าในประเทศตะวันตกเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้พัฒนาแล้วตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วนะจนถึงทุกวันนี้ถ้าเทียบเป็นปัจจุบันคุณรู้ไหมว่ากลุ่มประเทศแถบตะวันตกฉันคิดว่าประเทศต่างๆกำลังเดินทางไปในทางที่ผิดนะมีทั้งปัญหาอัตราเงินเฟ้อปัญหาสังคมโดยเฉพาะแคนาดาตอนนี้ก็มีวิกฤตค่าครองชีพที่สูงมากทุกๆอย่างสินค้ามีราคาแพงและโดยพื้นฐานแล้วตอนนี้โดยเฉลี่ยนะคนส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจนลงบางทีสื่อเนี่ยชอบชี้นิ้วไปโบยประเทศอื่นๆว่าประเทศนู้นไม่ดีประเทศนั้นไม่ดีแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับประเทศตะวันตกคิดว่าชาวตะวันตกแล้วก็ชาวยุโรปเนี่ยดีกว่าคนเอเชียแต่ว่าความเป็นจริงพวกเขากำลังพยายามปกปิดความล้มเหลวเพื่อที่จะให้ประชาชนในประเทศของเขาเนี่ยรู้สึกว่าประเทศตัวเองเนี่ยดีซึ่งหลังจากที่ฉันฟังรายการของ BBC ในวันนั้นฉันกำลังอยู่ในกรุงเทพมหานครในวันนี้ฉันอยู่ในสีลมเดินอยู่ท่ามกลางศูนย์รวมที่ทันสมัยดูสิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเนี่ยนะหรอสภาพแวดล้อมของโลกที่3เวลาฉันเห็นคนมาทำสื่อโซเชียลแล้วก็พูดในแง่ลบเกี่ยวกับเมืองไทยฉันมักจะเข้าไปคอมเมนต์บอกเขาเสมอว่าอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับปัญหาของคนอื่นซึ่งทุกประเทศเนี่ยมีด้านบวกของตัวเองทั้งหมดอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปจัดหมู่อย่ามาเปรียบเทียบประเทศไทยที่มีอะไรไม่เหมือนกับชาวตะวันตกฉันคิดว่ารายการนั้นของ BBC เนี่ยเป็นรายการที่แย่มากๆเลยนะฉันฟังแล้วฉันยังรู้สึกไร้สาระเลยโอ๊ยแต่อย่าไปสนใจดีกว่าเรามาดูดีกว่ากรุงเทพทุกวันนี้คุณดูสิสดใสขนาดไหนเพราะตอนนี้ฉันกำลังเดินไปสวนสาธารณะที่สวนเบญจศิริ